สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับขวดแชมพูซันซิลนะครับผมเป็นขวดปั๊มนะครับผมทีนี้จะนำตัวขวดหลังจากที่เราใช้งานกันหมดแล้วครับจะนำขวดนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับขวดแชมพูขวดพลาสติกครับผม